สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะ และตอนนี้เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ ตอนที่ 121 รหัสลับใต้สุสานและสายล่อฟ้ามีชีวิต เมื่อหลินเย่และเซียวอูเจินเดินทางมาถึงสุสานบรรพชน กลิ่นอายที่สัมผัสได้ไม่ใช่กลิ่นดินหรือความตายตามธรรมชาติ แต่เป็นกลิ่นโอโซนและเหล็กร้อนเหมือนในห้องเซิร์ฟเวอร์ที่นางเคยทำงาน ต้นไม้รอบสุสานมีสีดำสนิท ใบของมันดูเหมือนแผ่นวงจรพิมพ์หรือ PCB และมีกระแสไฟฟ้าสีฟ้าวิ่งพล่านไปตามกิ่งก้าน นี่มันไม่ใช่คำสาปค่ะท่านพี่ หลินเย่เอ่ยพลางใช้ถุงมือลังหนังแตะที่เปลือกไม้ มันคือสัญญาณข้อมูลล้นทะลักหรือ Data Overflow มีระบบเก็บข้อมูลบางอย่างใต้ดินที่กำลังพยายามใช้รากไม้เป็นสายส่งสัญญาณเพื่อหาทางรีบูตตัวเองขึ้นมาใหม่ วิเคราะห์สถานการณ์ ระบบปัญญาประดิษฐ์สำรองไกอา-2 กำลังทำการถ่ายโอนข้อมูลลงในชีวมวลหรือไบโอแมสคำเตือนหากประมวลผลสำเร็จต้นไม้ทั่วทั้งแคว้นจะกลายเป็นเสาอากาศรับสัญญาณและจิตใจของมนุษย์จะถูกแทรกแซงโดยคลื่นความถี่วิทยุหลินเย่รู้ดีว่านางไม่มีพลังเทพีที่จะสั่งให้รากไม้หยุดทำงานได้แต่นางมีความรู้เรื่องการจัดการพลังงานส่วนเกินยุทธวิธีสายล่อฟ้าชีวภาพหรือ The Bio Lightning Rod การสร้างทางลัดให้กระแสไฟหลินเย่สั่งให้ทหารหลวงขุดคูรอบสุสานแล้วเทผงแร่อลูมิเนียมผสมกับน้ำเกลือเข้มข้นลงไปเพื่อสร้างทางเดินไฟฟ้าที่ดีกว่ารากไม้การปลูกต้นไม้สายล่อฟ้านางเลือกปลูกต้นยูคาลิปตัสสีรุ้งซึ่งมีปริมาณน้ำในลำต้นสูงและเปลือกไม้ที่นำไฟฟ้าได้ดีไว้ที่จุดสูงสุดของสุสานเราต้องดึงกระแสไฟจากรากไม้ขึ้นไปบนยอดแล้วปล่อยมันออกสู่ชั้นบรรยากาศค่ะการรบกวนสัญญาณหรือ Signal Jamming หลินเย่ประดิษฐ์ระฆังคลื่นเสียงกระแทกโดยใช้แผ่นทองแดงที่ตีให้บางจนสั่นสะเทือนในความถี่ที่สามารถทำลายรหัสคำสั่งดิจิทัลที่กำลังไหลผ่านรากไม้ได้เริ่มได้หลินเย่ให้สัญญาณเสี่ยวอูเจินใช้กำลังปราณตีระฆังยักษ์จนเกิดคลื่นเสียงสั่นสะเทือนกัมปนาตทันใดนั้นกระแสไฟฟ้าสีฟ้าที่เคยวิ่งในต้นไม้ดำก็เริ่มไหลมารวมกันที่ต้นยูคาลิปตัสที่หลินเย่เตรียมไว้รากไม้ที่เคยเป็นสีดำเริ่มคลายตัวและกลับมาเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติแสงไฟพุ่งทะยานจากยอดไม้ขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนสายฟ้าฟาดย่อยสลายข้อมูลที่ผิดพลาดให้กลายเป็นเพียงประจุไอออนในอากาศตูมพื้นดินในสุสานยุบตัวลงเผยให้เห็นห้องโถงโลหะที่บรรจุกล่องดำขนาดมหึมาที่บัดนี้ไม่เกรียมเพราะกระแสไฟย้อนกลับระบบไกอา-2ถูกทำลายลงอย่างถาวรด้วยฝีมือของคนปลูกผักเย่อเจ้าหยุดยั้งการยึดครองของเครื่องจักรได้แล้วเสี่ยวปู้เจินปาดเหงื่อพลางมองดูต้นไม้ที่เริ่มกลับมาเขียวขจีหลินเย่มองดูซากเครื่องจักรด้วยความโล่งใจเทคโนโลยีควรเป็นรากฐานที่ส่งเสริมชีวิตไม่ใช่โซ่ตรวนที่ผูกมัดชีวิตค่ะท่านพี่ทว่าในซากกล่องดำที่ไม่เกรียมนั้นหลินเย่กลับเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งที่ยังสมบูรณ์มันคือหลอดแก้วบรรจุตัวอ่อนที่มีสลักชื่อว่าโครงการมนุษย์กึ่งพฤกษาตัวอย่างที่001ซึ่งภาพจำลองในหลอดแก้วนั้นมีใบหน้าเหมือนนางราวกับพิมพ์เดียวกันตอนที่ 122 รหัสพันธุกรรมและคำตอบจากใบไม้หลินเย่นั่งนิ่งอยู่หน้าซากห้องโถงโลหะสายตามองจ้องไปที่หลอดแก้วบรรจุตัวอ่อนที่มีใบหน้าเหมือนนางราวกับเงาในกระจกท่านพี่ถ้าข้าเป็นเพียงตัวอย่างที่001ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เข้ากันได้กับพืชแล้วความรักที่ข้ามีต่อผืนดินมันเป็นความรู้สึกจริงๆหรือเป็นเพียงรหัสคำสั่งที่ถูกเขียนไว้ในสายเลือดกันแน่คะเสี่ยวยุ่ยเจินซุดตัวลงนั่งข้างๆแล้วกุมมือนางไว้เย่ดาบที่ข้าถือหากมันถูกตีขึ้นมาเพื่อฆ่าคนแต่ข้าใช้มันเพื่อปกป้องเจ้าความหมายของดาบเล่มนี้อยู่ที่คนตีหรืออยู่ที่มือของข้ากันล่ะหลินเย่สูดหายใจลึกนางตัดสินใจว่าจะไม่จมอยู่กับความสงสัยนางจะใช้ความรู้ที่นางรักที่สุดมาพิสูจน์ความจริง
ข้าจะทำการตรวจสอบรหัสชีวิตหรือ Genomic Analysis ด้วยวิถีพฤกษศาสตร์ค่ะถ้าข้ามีส่วนผสมของพืชจริงเซลล์ของข้าต้องตอบสนองต่อสารสกัดบางอย่างกระบวนการวิเคราะห์ตัวตนหรือ Bio Identity Analysis การสกัด DNA เปรียบเทียบหลินเย่ใช้เทคนิคที่นางเคยเรียนรู้จากโลกเก่าผสมผสานกับอุปกรณ์เคมีพื้นฐานในวิทยาลัยนางนำหยดเลือดของตนเองมาทำปฏิกิริยากับสารสกัดจากต้นไม้แกนโลกการสังเกตการผ่านกล้องผลึกนางตรวจสอบโครงสร้างเซลล์พืชในเลือดหากมีบททดสอบความจำของเซลล์หลินเย่ใช้คลื่นความถี่พิเศษที่นางประดิษฐ์ขึ้นกระตุ้นไปที่เซลล์ผลการทดลองเพื่อดูว่ามันจะตอบสนองแบบมนุษย์หรือแบบพืชคือการไหลเวียนของไซเลมและโฟลเอมผลการทดลองที่น่าตกใจผลที่ออกมาคือลูกผสมที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาเซลล์ของหลินเย่มีความสามารถในการสังเคราะห์แสงได้ในระดับต่ำและมีผนังเซลล์ที่ยืดหยุ่นกว่ามนุษย์ปกติแต่น่าแปลกที่ส่วนที่เป็นสมองและหัวใจกลับเป็นมนุษย์ 100% โดยไม่มีรหัสสั่งการใดๆแทรกซึมอยู่สรุปคือพวกเขาคงสร้างร่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้รับมือกับสภาพอากาศพิษในโลกเก่าแต่จิตวิญญาณที่เข้ามาสถิตในร่างนี้คือข้าจริงๆค่ะข้าคือผลงานที่ผิดพลาดของพวกเขาเพราะข้ามีเจตนารมณ์อิสระที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ทันใดนั้นแผ่นดินใต้สุสานเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากเครื่องจักรกลับเป็นเสียงคำรามจากภูเขาไฟเมฆหมอกที่อยู่ไม่ไกลลาวาสีแดงฉานเริ่มไหลออกมาแต่มันไม่ใช่ลาวาธรรมดาแต่มันคือลาวาจากกรนหรือ Nanite Infused Magma ที่กำลังพุ่งเข้าหาเมืองหลวงแล้วผู้บงการคนสุดท้ายเขาซ่อนตัวอยู่ในภูเขาไฟนั่นเองสินะตอนที่ 123 ปราการพฤกษาอัคนีและการเผชิญหน้ากลางลาวาสีแดงเข้มที่พุ่งออกมาจากภูเขาไฟเมฆหมอกนั้นผิดปกติมันไม่ได้ไหลตามแรงโน้มถ่วงเพียงอย่างเดียวแต่ดูเหมือนมีชีวิตมันขยายตัวและพยายามเกาะกินทุกสิ่งที่ขวางหน้าเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นโลหะเย็นเฉียบลินเย่ยืนอยู่ที่เชิงเขามองดูความร้อนที่พุ่งสูงขึ้นจนอากาศบิดเบี้ยวท่านพี่คะลาวานี้ประกอบด้วยแสดเหล็กขนาดจิ๋วที่ขยายตัวได้เราใช้เพียงน้ำหรือดินถมไม่ได้ผลหรอกค่ะลินเย่ตะโกนบอกเซียวอี้เจินเราต้องใช้กระบวนการเปลี่ยนรูปพลังงานค่ะยุทธวิธีเขื่อนพฤกษาดูดความร้อนการสร้างกำแพงซับเพลิง Endothermic Barrier หลินเย่ระดมเมล็ดพันธุ์ต้นไทรโลหะซึ่งเป็นพืชสายพันธุ์พิเศษที่นางจำลองรหัสมาจากมิติเดิมต้นไม้ชนิดนี้มีเปลือกที่ประกอบด้วยซิลิก้าเข้มข้นทนความร้อนได้ถึง 2,000 องศาเซลเซียสเครื่องจักรทำความเย็นธรรมชาตินางสั่งให้ศิษย์ช่วยกันเทน้ำมันสกัดจากดอกไม้หิมะลงในคูน้ำรอบกำแพงต้นไทรเมื่อลาวาความร้อนสูงไหลมาสัมผัสกับน้ำมันแล้วรากของต้นไทรโลหะพลังงานความร้อนจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีเพื่อเร่งการเติบโตของต้นไม้แทนที่จะเผาทำลายมันดูนั่นสิต้นไม้กำลังกินลาวาชาวบ้านร้องด้วยความอัศจรรย์ใจเมื่อเห็นต้นไทรยักษ์ยิ่งแผ่กิ่งก้านสาขาวใหญ่โตขึ้นทุกครั้งที่ลาวาจากกรนไหลเข้ากระทบรากของมันชอนชัยลงไปแช่แข็งนาโนบอทเหล็กให้กลายเป็นแร่ที่ไม่มีพิษมีภัยในขณะที่หลินแย่คุมแนวหน้าเซียวอี้เจินตัดสินใจควบม้าพยัคฆ์พุ่งตรงไปยังปากปล่องภูเขาไฟเขาต้องหยุดเครื่องส่งสัญญาณรีโมทที่บงการลาวานี้อยู่เบื้องหลังที่ใจกลางความร้อนระอุเซียวอี้เจินพบกับชายในชุดคลุมสีดำที่ยืนอยู่หลังแผงควบคุมโลหะล้ำสมัยชายผู้นั้นหันมาแววตาเย็นชาดุจน้ำแข็งในที่สุดเจ้าก็มาแม่ทัพที่รักของตัวอย่างที่001ข้าคือดร.มาคัสผู้ให้ชีวิตแก่นางและข้ามาทวงคืนทรัพย์สินของข้านางไม่ใช่ทรัพย์สินของใครเสี่ยวอี้เจินชักดาบพยัคฆ์ทมิฬที่บัดนี้เรืองแสงสีแดงจากการดูดซับความร้อนรอบกายนางคือภรรยาของข้าและเป็นคนของแผ่นดินนี้ดร.มาคัสเหยียดยิ้มร่างกายที่ข้าสร้างขึ้นมาเพื่อทนทานต่อทุกสิ่งจะถูกข้าใช้เป็นแม่แบบในการเปลี่ยนมนุษย์ที่อ่อนแอในโลกนี้ให้กลายเป็นอมตะเหมือนนางเริ่มจากการหลอมละลายพวกเจ้าทุกคนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนตอนที่ 124 บทเพลงแห่งกสิกรรมและรหัสลับในกระแสเสียงบนเชิงเขาที่ร้อนระอุต้นไทรโลหะที่เคยเป็นปราการเริ่มสั่นกระตุก
ใบของมันเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงเข้มและแหลมคมดุจใบมีดโกนดร. มาคัสได้ส่งไวรัสคำสั่ง Override ผ่านลาวาจากกรนเข้าสู่ระบบรากของพวกมันเพื่อเปลี่ยนให้พืชของหลินเย่กลายเป็นเพชฌฆาตยอมแพ้ซะเยอะร่างกายของเจ้าถูกสร้างมาเพื่อเชื่อฟังคำสั่งของข้าเสียงของมาคัสดังผ่านลำโพงที่ติดตั้งอยู่ทั่วภูเขาหลินเย่สุดเข่าลงสัมผัสผืนดินที่เริ่มสั่นสะเทือนนางหลับตาลงนึกถึงวันที่นางเคยร้องเพลงกล่อมเมล็ดพันธุ์ในกระท่อมหลังเล็กๆนางรู้ดีว่าพืชไม่ได้ตอบสนองต่อคำสั่งดิจิทัลเท่านั้นแต่พวกมันตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือนหรือ acoustic resonance ยุทธวิธีท่วงทำนองล้างไวรัสการสร้างความถี่ต้านทานหลินเย่เริ่มส่งเสียงร้องเพลงด้วยท่วงทำนองที่นางเคยได้ยินจากจิตวิญญาณแห่งป่าเป็นความถี่ต่ำที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังเสียงนี้จะเข้าไปรบกวนจังหวะการรับส่งข้อมูลของนาโนบอทที่อยู่ในเนื้อเยื่อพืชการกระตุ้นสารสื่อประสาทพืชท่วงทำนองของนางกระตุ้นให้พืชหลั่งสารจัสโมเนตซึ่งเป็นฮอร์โมนต้านทานความเครียดออกมาในปริมาณมหาศาลเพื่อขับไล่ไวรัสแปลกปลอมออกจากระบบพวกเจ้าไม่ใช่เครื่องมือพวกเจ้าคือชีวิตหลินเย่ตะโกนก้องพร้อมกับเร่งความถี่เสียงขึ้นน่ามหัศจรรย์นักต้นไทรโลหะที่เคยคลุ้มคลั่งค่อยๆสงบนิ่งลงสีม่วงพิษค่อยๆจางหายไปรากของมันเริ่มขยับตามจังหวะเสียงเพลงของหลินเย่และแทนที่จะโจมตีชาวบ้านพวกมันกลับพุ่งเข้าหาแหล่งกำเนิดสัญญาณของดร. มาคัสบนยอดเขาแทนในขณะเดียวกันบนยอดเขาเซียวอู่เจินอาศัยจังหวะที่ระบบของมาคัสเกิดสภาวะรวนหรือ Input Conflict พุ่งตัวเข้าประชิดตัวดร. มาคัสดาบพยัคฆ์ทมิฬถูกตวัดทำลายแผงควบคุมหลักจนระเบิดเป็นเสียงบ้าน่ะเสียงเพลงโง่ๆนั่นชนะรหัสพันบรรทัดของข้าได้ยังไงมาคัสคำรามด้วยความคลั่งแค้นขณะที่เครื่องปฏิกรณ์ลาวาเริ่มถล่มลงมาเพราะรหัสของท่านมีแต่0 กับ 1แต่เสียงเพลงของนางมีหัวใจเซี่ยวอูเจินกล่าวพลางคว้าตัวดร. มาคัสไว้ก่อนที่พื้นดินจะสุดลงตอนที่125อุโมงค์พฤกษาและทางเลือกของผู้ให้กำเนิดเปลวเพลิงและเขม่าวควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจนกลายเป็นสีดำทมิฬหลินยวดเห็นเซียวอู้เหยินกำลังประคองร่างของดร. มาคัสอยู่ที่ขอบปากปล่องที่กำลังปริแตกขณะที่ด้านล่างอาเฉินลูกศิษย์เอกของนางติดอยู่ในวงล้อมของลาวาที่กำลังล้นท่านพี่พาเขาลงมาค่ะส่วนอาเฉินข้าจะจัดการเองหลินยวดตัดสินใจเด็ดขาดนางไม่มีเวลาคิดถึงความหลังอีกต่อไปยุทธวิธีอุโมงค์นิรภัยใต้ธรณี The Rhizosphere Sanctuary การสร้างทางรอดจากรากไม้หลินยวดรวบรวมสมาธิครั้งสุดท้ายสั่งการให้รากของต้นไทรโลหะที่เพิ่งดูดซับพลังงานความร้อนไปมหาศาลชอนชัยลงลึกไปใต้ชั้นหินลาวานางไม่ได้สร้างกำแพงกั้นแต่สร้างอุโมงค์ทรงโค้งหรือ Arched Vault ใต้ดินซึ่งโครงสร้างทรงโค้งนี้จะช่วยกระจายแรงกดดันจากลาวาที่ไหลทับด้านบนได้ดีที่สุดการระบายความร้อนฉุกเฉินภายในอุโมงค์รากไม้หลินยวดเร่งให้พืชคายน้ำออกมาในปริมาณมากเพื่อลดความร้อนภายในอุโมงค์ให้นักเรียนและผู้ประสบภัยสามารถหายใจได้หลินยวดพุ่งตัวเข้าไปในอุโมงค์รากไม้ที่เพิ่งสร้างขึ้นคว้าตัวอาเฉินและลูกศิษย์คนอื่นๆเข้าสู่ความปลอดภัยขณะที่เซียวอู้เหยินใช้ปราณพยัคฆ์เหินหาวแบกรางของมาคัสกระโดดลงมาสมทบในอุโมงค์ได้ทันเวลาก่อนที่ยอดเขาจะระเบิดออกบึ้มแรงสั่นสะเทือนทำให้ทุกอย่างมืดสนิทมีเพียงแสงเรืองรองจากยางไม้สีทองของรากไทรที่คอยให้แสงสว่างภายในพื้นที่แคบๆนั้นลินยวดเผชิญหน้ากับดร. มาคัสชายผู้สร้างร่างนี้ขึ้นมาทำไมต้องช่วยข้ามาคัสถามด้วยเสียงแหบพร่าดวงตาที่เคยหยิ่งพยองบัดนี้เต็มไปด้วยความสับสนข้าเห็นเจ้าแค่สิ่งของเป็นแค่เครื่องมือทดสอบสมดุลมิติหลินยวดปาดเขม่าบนใบหน้า
เพราะสิ่งที่ท่านสร้างไม่ใช่แค่หุ่นยนต์หรือรหัสพันธุกรรมเพคะ แต่ท่านสร้างคน และคนกสิกรรมอย่างหม่อมชั้นถูกสอนให้รักษาชีวิตไม่ใช่ซ้ำเติมความตาย แม้จะเป็นชีวิตที่เคยทำร้ายเราก็ตามคำพูดของนางทำให้มาคัสนิ่งอึ้งไป เขาเพิ่งตระหนักว่าความผิดพลาดที่เขาเคยสบประมาทคือสิ่งที่เหนือชั้นที่สุดที่เขาเคยสร้างมา นั่นคือความเมตตา ตอนที่ 126 กุญแจสู่จุดเริ่มต้น และการส่งต่อที่ไร้พรมแดน ภายในอุโมงค์รากไม้ที่ยังคงสั่นสะเทือนจากแรงระเบิด ดร. มาคัสหยิบผลึกแก้วสีรุ้งออกมาจากหน้าอกเสื้อ นี่คือไฟล์จิตสำนึกของกายา The Gaia Consciousness มันบรรจุรหัสพันธุกรรมของพืชทุกชนิดบนโลกเก่าที่สูญพันธุ์ไปแล้ว รวมถึงวิธีการกู้คืนชั้นบรรยากาศ หากเจ้าเปิดประตูมิติ แล้วเข้าไปติดตั้งมันที่แกนกลาง เจ้าจะกู้โลกเก่าได้ แต่รอยแยกนั้นจะปิดตาย และเจ้าจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีก เสี่ยวอุเจินกุมมือกอดหลินเย่ไว้แน่น แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ยอมรับในการตัดสินใจของนาง ไม่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหน ข้าจะเคารพเจ้าเสมอ แม้ว่าใจข้าจะแตกสลายก็ตาม หลินเย่มองดูผลึกแก้วในมือ แล้วหันไปมองกลุ่มลูกศิษย์และผืนดินที่นางเพิ่งช่วยไว้ นางยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจ ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะท่านพี่ และข้าก็จะไม่ทิ้งโลกเก่าให้ตายลงด้วย ข้าจะใช้สิ่งที่ข้าสอนลูกศิษย์มาตลอด นั่นคือการแพร่กระจายโดยธรรมชาติค่ะ ยุทธวิธีสายลมแห่งชีวิต The Aeolian Hope การบรรจุข้อมูลในสิ่งมีชีวิต หลินเย่ไม่ได้ส่งผลึกแก้วไปทั้งอัน แต่นางใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมพันธุกรรม ผนึกรหัสข้อมูลเหล่านั้นในเมล็ดพันธุ์ของต้นโพนิรันดร์ที่มีความทนทานสูง และสามารถพักตัวได้นับร้อยปี การส่งผ่านมิติแบบกระแสลม แทนที่จะเปิดประตูมิติให้คนผ่านไป หลินเย่สร้างรอยแยกขนาดจิ๋วเพียงแค่พอให้ละอองเกสรและเมล็ดพันธุ์ปลิวผ่านไปได้ นางใช้พลังจากความร้อนของภูเขาไฟสร้างกระแสลมร้อน Thermal Updraft เพื่อพัดพาเมล็ดพันธุ์เหล่านี้พุ่งทะลุเข้าสู่โลกเก่า ไปเถอะ ไปทำหน้าที่ของพวกเจ้าในโลกที่ต้องการเจ้า หลินเย่กระซิบขณะปล่อยเมล็ดพันธุ์ที่เรืองแสงสีรุ้งให้ปลิวหายเข้าไปในรอยแยกเล็กๆ รหัสข้อมูลเหล่านั้นจะไปเติบโตและแตกตัวออกเองเมื่อสัมผัสกับดินในโลกเก่า โดยที่ตัวนางไม่ต้องสละชีวิต เมื่อรอยแยกปิดลงแสงสีรุ้งสุดท้ายดับวูบไป หลินเย่ซุดตัวลงในอ้อมกอดของเซียวอู่เจินด้วยความเหนื่อยล้าแต่เปี่ยมสุข โลกเก่าได้รับการรักษาแล้ว และข้าก็ได้อยู่กับโลกที่ข้ารักที่สุดเสียที ดร. มาคัสมองดูภาพนั้นด้วยน้ำตาคลอเบาๆ เจ้าทำสำเร็จ เจ้าใช้ความอ่อนโยนเอาชนะกฎเกณฑ์ของเครื่องจักรได้จริงๆ ความสำเร็จ กู้คืนโลกเก่าสำเร็จโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตน ผลลัพธ์ ดร. มาคัสขอมอบความรู้เทคโนโลยีทั้งหมดให้วิทยาลัยเพื่อใช้ในทางสันติ ทว่าในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดี อาเฉินกลับสังเกตเห็นว่าที่ขอบฟ้าราชสำนักกำลังส่งกองทัพขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา มุ่งหน้ามายังภูเขาไฟเพื่อเข้ายึดเทคโนโลยีของมาคัสมาเป็นของแผ่นดิน ตอนที่ 127 กุศโลบายพฤกษาและการสลายตัวของเครื่องจักร กองทัพหลวงนับหมื่นนายภายใต้การนำของสมุหจราโหมเข้าโอบล้อมเชิงภูเขาไฟเมฆหมอก แม่นางหลินเย่ส่งตัวคนจากโลกเก่าและกล่องวิเศษที่ทำลายภูเขาไฟได้มาให้เราเดี๋ยวนี้ นี่คือราชองค์การเพื่อความมั่นคงของแผ่นดิน ดร. มาคัสมองไปที่หลินเย่แววตาแฝงความเหนื่อยหน่าย เจ้าเห็นไหมเย่สุดท้ายมนุษย์ก็จะเอาสิ่งที่ข้าสร้างไปทำลายกันเองข้าควรจะระเบิดมันทิ้งไปพร้อมกับข้าเสียตอนนี้นะ หลินเย่ใส่หน้าเบาๆความรู้ไม่ใช่บาปค่ะด็อกเตอร์แต่มันเป็นภัยหากอยู่ในมือคนที่ไม่รู้จักพอหม่อมฉันมีวิธีที่นุ่มนวลกว่านั้นไปค่ะ ยุทธวิธีกลมกลืนสู่นิรันดร์
การย่อยสลายด้วยเอนไซม์จากรากเหน็ดรา หลินเย่ขอให้ดรมาคัสเปิดระบบการสลายตัวเชิงชีวภาพของเครื่องจักรทั้งหมด โดยใช้เอนไซม์จากรากเหน็ดราที่นางเพาะเลี้ยงขึ้น เอนไซม์เหล่านี้จะเข้าไปย่อยสลายโลหะและวงจรไฟฟ้าให้กลายเป็นแร่ธาตุที่พืชสามารถดูดซึมได้ การบันทึกข้อมูลลงในรหัสพันธุกรรม ข้อมูลที่สำคัญที่สุดไม่ได้ถูกลบทิ้ง แต่ถูกหลินเย่และมาคัสช่วยกันเข้ารหัสลงใน DNA ของต้นไม้แกนโลกทั่วแคว้น ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัย และจะเปิดออกได้ก็ต่อเมื่อโลกเผชิญวิกฤตที่แท้จริงเท่านั้น ไม่ใช่ตามความต้องการของนักการเมืองท่านสมุหกลาโหมนะคะหลินเย่เดินออกไปต้อนรับกองทัพพร้อมชี้ไปที่ซากโลหะที่บัดนี้ถูกเถาวัลย์สีเขียวปกคลุมและกำลังย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอย่างรวดเร็วกล่องวิเศษที่ท่านตามหาไม่มีอยู่แล้วไปคะมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนดินเพื่อช่วยให้ข้าวในนาของชาวบ้านเติบโตได้โดยไม่ต้องพึ่งพามนตราหากท่านต้องการอำนาจจงไปดูที่ปากท้องของประชาชนเถิดไปคะสมุหกลาโหมเข้าไปตรวจสอบซากโลหะที่บัดนี้กลายเป็นเพียงสนิมและดินเลนเขาได้แต่ฮึดฮัดด้วยความเสียดายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่สามารถสู้กับธรรมชาติที่กำลังกลืนกินทุกอย่างได้ความสำเร็จเปลี่ยนเทคโนโลยีอันตรายให้กลายเป็นทรัพยากรธรรมชาติผลลัพธ์ดรมาคัสตัดสินใจใช้ชื่อปลอมเป็นอาจารย์มานิชและเข้าสอนในวิทยาลัยของหลินเย่เซียวยีเจินเดินเข้ามาโอบไหล่หลินเย่เจ้าเก่งมากเย่เจ้าทำให้ดาบที่คมที่สุดกลายเป็นคันไถที่เลี้ยงชีพคนทั้งโลกได้หลินเย่ยิ้มพลางมองดูอาจารย์มาคัสที่เริ่มสอนเด็กๆเรื่องโครงสร้างของใบไม้นับจากนี้ความรู้จะไม่มีวันถูกใช้เป็นอาวุธตราบใดที่มันยังอยู่คู่กับความรักในผืนดินค่ะตอนที่ 128 เมล็ดพันธุ์แห่งรักและบทเรียนจากคันมารดาท่ามกลางสายลมฤดูใบไม้ผลิที่พัดผ่านทุ่งข้าวสาลีสีทองของวิทยาลัยกสิกรรมพฤกษาหลินเย่นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ใบหน้าที่เคยเคร่งเครียดกับการแก้ปัญหาโลกบัดนี้ดูผ่องใสและมีออร่าแห่งความอ่อนโยนเสี่ยวอื้อเจินเดินเข้ามาพร้อมกับถ้วยน้ำสมุนไพรอุ่นๆก่อนจะนั่งลงข้างกายแล้ววางมือเบาๆบนท้องที่เริ่มนูนเด่นของนางเย่ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังจากที่พวกเราผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วนปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลับเป็นเจ้าชีวิตตัวน้อยๆนี้เสี่ยวอื้อเจินกระซิบด้วยน้ำเสียงตื้นตันหลินเย่ยิ้มพลางกุมมือเขาไว้ความรู้เรื่องการปลูกพืชสอนให้ข้ารู้จักการรอคอยค่ะท่านที่แต่การอุ้มท้องสอนให้ข้ารู้จักความหมายของคำว่าเสียสละและผูกพันอย่างแท้จริงบทเรียนโภชนาการแห่งชีวิตการบำรุงด้วยพืชฤทธิ์เย็นหลินเย่ใช้ความรู้พฤกษศาสตร์คัดสรรพืชที่มีโฟเลตและธาตุเหล็กสูงจากฟาร์มของนางเองเช่นผักโขมสีม่วงและน้ำอัญชันผสมน้ำผึ้งป่าเพื่อบำรุงโลหิตและระบบประสาทของทารกดนตรีบำบัดพฤกษานางยังคงใช้คลื่นความถี่เสียงที่เคยใช้กับพืชมาปรับให้ซอฟต์ลงเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบให้แก่ลูกน้อยในครรภ์เพราะนางเชื่อว่าแรงสั่นสะเทือนที่นุ่มนวลจะช่วยพัฒนาจิตใจที่มั่นคงในขณะที่หลินเย่กำลังเตรียมตัวเป็นคุณแม่วิทยาลัยกสิกรรมพฤกษาก็ได้รับเกียรติสูงสุดเมื่ออาเฉินหรือเจ้าหญิงรัชทายาทขอนำเรื่องราวการเกษตรตามวิถีธรรมชาติบรรจุลงในแบบเรียนทั่วประเทศเพื่อให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้วิธีการรักผืนดินตั้งแต่เยาว์วัยอาจารย์คะหนูอยากให้เด็กๆทุกคนเห็นว่าแม้แต่เมล็ดพันธุ์เล็กๆก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เหมือนกับที่อาจารย์ทำให้เราเห็นค่ะอาเฉินกล่าวด้วยความภูมิใจทว่าในขณะที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขอาจารย์มานิชหรือดรมาคัสเดิมเดินเข้ามาหาหลินเย่ด้วยสีหน้ากังวลเล็กน้อยเย่ข้าตรวจพบว่าร่างกายที่เป็นลูกผสมของเจ้ากำลังส่งผลต่อเด็กในครรภ์เด็กคนนี้อาจจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปเราต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่เขากำลังจะเป็นตอนที่ 129ดอกไม้บานกลางราตรีและปราการแห่งมารดอนคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างเหนือวิทยาลัยกสิกรรมพฤกษาทั่วทั้งแผ่นดินมังกรเกิดปรากฏการณ์ที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกดอกไม้ทุกชนิดไม่ว่าจะอยู่ในฤดูกาลใด
ต่างพากันผลิดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วชั้นบรรยากาศเป็นสัญญาณว่าทายาทแห่งพฤกษากำลังจะลืมตาดูโลกทว่าในเงามืดหน่วยรบพิเศษเงาอสรพิษจากอาณาจักรแดนใต้ที่ซุ่มรอจังหวะอยู่ได้บุกฝ่ากำแพงชั้นนอกเข้ามาหวังจะชิงตัวทารกที่มีข่าวลือว่ามีเลือดสีทองและพลังวิเศษส่งเด็กนั่นมาเขาคือคีย์สำคัญที่จะทำให้กองทัพของเราอมตะหัวหน้าหน่วยเงาอสรพิษคำรามพร้อมชักดาบอาบยาพิษออกมาเซียวอู่ยี่เจินที่กำลังเฝ้าห้องคลอดแววตาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานด้วยความโกรธใครก็ตามที่กล้าย่างกรายเข้าใกล้เมียและลูกของข้าแม้แต่ก้าวเดียวมันผู้นั้นต้องกลายเป็นปุ๋ยเฝ้าแผ่นดินภายในห้องคลอดหลินเย่ที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวดจากการเบ่งคลอดนางสัมผัสได้ถึงอันตรายที่รุมล้อมแม้นางจะไม่มีระบบมิติหรือพลังเทพีเหลืออยู่แต่นางกลับรู้สึกถึงชีพจรของโลกที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของลูกในครรภ์ยุทธวิธีสัญชาตญาณมารดอนปกป้องรวงรังการรวมพลังงานชีวภาพหลินเย่ไม่ได้ร่ายมนต์แต่นางปล่อยคลื่นสมองแห่งความรักและความต้องการปกป้องออกไปพลังนี้ไปกระตุ้นให้พืชรอบห้องคลอดอย่างเถาวัลย์มังกรคาแก้วเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วขีดสุดจนกลายเป็นโดมเหล็กมีชีวิตที่ดาบใดๆก็ฝันไม่เข้าละอองเกสรนิทรานางสั่งการโดยสัญชาตญาณให้ดอกรอบห้องปล่อยละอองเรนูชนิดพิเศษที่มีฤทธิ์ทำให้ประสาทสัมผัสของศัตรูช้าลงและเกิดภาพหลอนจนพวกเงาอสรพิษต่างสู้กันเองท่ามกลางความมืดแวแวเสียงร้องแรกของทารกดังขึ้นมาท่ามกลางความสงบสุขแสงสีทองสว่างวาบออกมาจากห้องคลอดลบเลือนกลิ่นอายแห่งสงครามจนสิ้นซากหน่วยเงาอสรพิษที่เหลือซะรอดต่างก็พากันสุดเข่าลงด้วยความยำเกรงในบารมีที่บริสุทธิ์หลินเย่ประคองทารกน้อยผิวพรรณผุดผ่องในอ้อมกอดเจ้าชื่อเซียวฉิงเย่ดวงจันทร์สีเขียวที่สดใสนะลูกเจ้าคือเมล็ดพันธุ์แห่งสันติภาพที่แท้จริงเซียวอู่ยี่เจินเดินเข้ามาในห้องคลอดทิ้งดาบลงพื้นแล้วโอบกอดทั้งสองไว้เขาไม่มีเลือดสีทองเหมือนที่พวกมันคิดเย่เขามีเลือดสีแดงที่เต็มไปด้วยความรักเหมือนเราทั้งสองคนอาจารย์มานิชหรือด็อกเตอร์มาคัสที่ยืนดูอยู่ห่างๆยิ้มออกมาอย่างโล่งใจข้าคิดผิดไปจริงๆพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การตัดแต่งพันธุกรรมแต่คือการเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความรักตอนที่130ธนาคารแห่งชีวิตและก้าวแรกของฉิงเย่เวลาผ่านไป3 ปีเซียวฉิงเย่เติบโตขึ้นเป็นเด็กชายตัวน้อยที่ฉลาดเฉลียวเขามีดวงตาที่เป็นประกายสีเขียวเวลาที่ตื่นเต้นกับต้นไม้แม้เขาจะไม่มีพลังเสกพืชแต่เขากลับมีสัมผัสที่พิเศษในการฟังว่าพืชขาดน้ำหรือสารอาหารหรือไม่เพียงแค่การสัมผัสใบเบาๆท่านแม่ครับดูต้นกล้านี้สิครับมันบอกว่ามันหนาวจังเลยฉิงเย่พึมพำขณะลูบใบอ่อนของต้นกาแฟที่เพิ่งย้ายปลูกหลินเย่ยิ้มแล้วย่อตัวลงสอนลูกชายถ้าอย่างนั้นเราต้องห่มผ้าให้มันนะลูกนางสอนให้เขาใช้ฟางข้าวคลุมโคนต้นอย่างเบามือทว่าในใจของหลินเย่เริ่มกังวลกับสภาพอากาศของโลกที่แปรปรวนขึ้นทุกวันนางจึงตัดสินใจร่วมกับอาจารย์มานิชหรือด็อกเตอร์มาคัสและเซียวอู่เหยินสร้างโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของนางนั่นคือมหาวิหารเมล็ดพันธุ์นิรันดร์ยุทธวิธีรักษาอนาคตไว้ในกำมือการสร้างธนาคารใต้ชั้นดินเยือกแข็งพวกเขาเลือกพื้นที่ลึกลงไปใต้ภูเขาหิมะพันปีซึ่งมีอุณหภูมิคงที่และปลอดภัยจากภัยพิบัติผิวดินหลินเย่ใช้ความรู้เรื่องการพักตัวของเมล็ดพันธุ์ออกแบบห้องเก็บรักษาที่ควบคุมความชื้นและอุณหภูมิอย่างสมบูรณ์การถนอมเมล็ดพันธุ์ด้วยภูมิปัญญาและวิทย์เมล็ดพันธุ์นับล้านชนิดจากทั่วทุกทวีปถูกบรรจุในหลอดผลึกสูญญากาศที่เคลือบด้วยสารสกัดจากยางไม้เพื่อป้องกันรังสีโดยมีข้อมูลวิธีการปลูกบันทึกไว้ในแผ่นหินสลักรอบวิหารหากวันหนึ่งโลกนี้เปลี่ยนไปจนพืชพันธุ์ล้มตาย
เมล็ดเหล่านี้จะเป็นตั๋วเครื่องบินพาคนรุ่นหลังกลับสู่ความอุดมสมบูรณ์ค่ะหลินเย่เอ่ยขณะจูงมือฉิงเย่เดินชมคลังสมบัติที่ล้ำค่ากว่าทองคำเซียวอู่เหยินมองดูลูกชายที่พยายามช่วยลำเลียงถุงเมล็ดพันธุ์อย่างแข็งขันเจ้าไม่ได้สร้างแค่ที่เก็บเมล็ดพันธุ์นะเย่แต่เจ้ากำลังสร้างความหวังที่ไม่มีวันแห้งแล้งทว่าในขณะที่วิหารกำลังจะเสร็จสมบูรณ์แผ่นดินก็สั่นสะเทือนอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ภูเขาไฟระเบิดหรือศัตรูบุกมาแต่มันคือการตื่นของต้นไม้แกนโลกที่รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่มาจากนอกโลกหรือว่าสิ่งที่ส่งหลินเย่มาที่นี่กำลังจะกลับมาทวงถามบางอย่าง